ค่ะวันนี้เช้าวันจันทร์วันที่22เนาะมาเก็บพริกขี้หนูแบบชนิดเม็ดใหญ่ค่ะอันนี้จะเอาไว้ตากแห้งเมื่อคืนเจอฝนแล้วรู้สึกต้นพริกใบพริกมันเปียกเก็บยากเหมือนกันนะจริงๆถ้าแบบใบพริกไม่เปียกเนี่ยการเก็บพริกจะเร็วขึ้นค่ะเพราะถ้ามันเปียกแล้วมันชื้นๆยังไงไม่รู้มันมือเราก็แบบเปียกไปด้วยเก็บก็ยากคือแถวนี้เป็นพริกขี้หนูเม็ดใหญ่ต้นเขาก็ใหญ่ตามแล้วทีนี้พอเจอลมแล้วเจอน้ำฝนก็ล้มการเก็บพริกก็เป็นปัญหาที่จะเดินเข้าไปเก็บอยู่นะค่ะอันนี้เป็นพริกแดงที่ว่าเขาสุกมากๆแล้วไปเจอฝนตกก็จะเป็นอย่างนี้แตกเสียหายก็ต้องทิ้งค่ะได้มาแล้วน่าจะใกล้2 โลได้เนาะเพราะว่าพริกเม็ดใหญ่มันน้ำหนักมันดีกว่าเม็ดเล็กอยู่แล้วเก็บพริกช่วงที่ว่าต้นพริกเจอฝนนี่ก็แฉะลำบากแสบมือได้เหมือนกันนะจะให้ดูต้นพริกนี่ไงเขากำลังแตกยอดออกมาใหม่พอเราเด็ดพริกไปปุ๊บเขาก็จะต่อมาเรื่อยๆพริกถ้าเราตัดแต่งสาวอยู่ได้เป็นปี2 ปีเลยนะอย่างญี่ปุ่นมันอากาศมันหน้าร้อนมันสั้นพอเดือน10ก็ตายแล้วอันนี้ก็คงทันเดือน10นะเขากำลังแตกออกมาแล้วก็มีดอกออกมานิดนึงหาเก็บบวบงูอันนี้จะเป็นแบบพันยาวค่ะอันนี้จะพันสั้นอันนี้พันสั้นนี่พันยาวบวบงูถ้าเราทำค้างให้ดีๆเขาจะตรงนะอันนี้แก่แล้วลองดูข้างในใบมันบังมองไม่ค่อยเห็นอันนี้เขาจะตรงเลยไม่ได้ทำค้างค่ะปุ๋ยอันนี้เม็ดเขาจะตรงออกมายากเหมือนกันอันนี้ก็บังเหมือนกันต้องรื้อใบหาอีกลูกหนึ่งก็ใบบังเหมือนกันเนี่ยกำลังอ่อนถั่วฝักยาวเพิ่งจะโผล่มาออกช้าเหมือนกันนะวันนี้ก็วันที่22 เดือน 8จนลืมเลยว่าจะออกหรือไม่ออกฝักนี่เก็บมะเขือเล็กค่ะคือเขียวลายเล็กการนี้มะเขือตะแหล่เขาจะออกมาเป็นพวงๆเลยมะเขืออันนี้เล็กน่ารักดีเนาะเขาจะออกมาเป็นพวงๆเลย3-4 ลูก5 ลูกก็มีแล้วก็ที่ออกแบบเดี่ยวก็มีแต่โดยส่วนมากเขาจะออกเป็นพวงนี่เขาจะจับเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยจับหมากดกเหมือนกันค่ะการนี้เป็นมะเขือในกระถางค่ะปลูกมะเขือในกระถางค่อนข้างจะดูแลยากนิดนึงค่ะเราต้องคอยดูให้น้ำให้ปุ๋ยให้เขาปุ๋ยเราอาจจะ2 อาทิตย์ครั้งก็ได้หรืออยากให้มันโตเร็วๆก็อาทิตย์ละครั้งเช้านี้เก็บผักก็มีบวบงูมีพริกมียอดมะนาวหวานแล้วก็ถั่วคะน้ามะเขือเล็กแล้วก็ยอดฟักทองแล้วก็ผักสะแงะทางภูไทยเขาจะเรียกผักสะแงะหรือผักหอมแย้
ถ้าภาษาภาคกลางเนาะเก็บมะเขือประมาณ4 โลได้ค่ะเก็บมะเขือวันฝนตกวันนี้เช้าวันพุธที่23 เดือน 8มาดูความเสียหายที่เมื่อวานเนี้ยไต้ฝุ่นเข้าญี่ปุ่นอาการหนักเหมือนกันนะตั้งแต่ที่มาอยู่ญี่ปุ่น10 ปีเพิ่งจะเห็นครั้งแรกวันนี้เก็บมะเขือส่งลูกค้ามั่งแล้วก็จะเก็บเอาไปต้มไว้กินหน้าหนาวมั่งอันนี้สภาพต้นมะเขือโซนนี้นะมาดูมะเขือจะเป็นลายสีน้ำตาลเพราะว่าเจอลมพัดแล้วก็ใบเสียดสีก็จะเป็นลักษณะนี้สีไม่สวยอันนี้ก็เหมือนกันเป็นแบบนี้ส่วนทางนี้พริกราบเป็นหน้ากองเลยปกติก็ต้นเตี้ยอยู่แล้วเนาะทีนี้นอนเลยค่ะการนี้ก็คือค้างผักไปแล้วต้นมะเขือโซนนี้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าต้นเขาทรงเตี้ยเมฆตั้งเขามาแล้ว